ริการเครื่องดื่มนะคะบนเครื่องบินนะคะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อบริการทุกอย่างเบิ่งเด้อบริการทุกอย่างนะคะพี่น้องสองฝั่งนะคะนี่จะดื่มอย่างน้อยแนวเนี่ยข้างหลังก็มีเด้อค่ะนี่จะดื่มอย่างน้อยเดี๋ยวเบิ่งดูนี่เครื่องดื่มพร้อมเดี๋ยวอาหารตามมาพร้อมเอ้ยคักขนาดเดี๋ยวเบิ่งผู้สาวเกาะนิวแคลิโดเนียเด้อค่ะสาวแอร์ไว้บริการ ทำงานอยู่บนเครื่องบินว่าง่ายเด้อค่ะต้องหน่วยบริการนะคะครบครันนะคะเขาจะบอกว่าคุณต้องการดื่มอะไรคะ VIP ขนาดนี้นะบนเครื่องบินนะพี่น้องเอ้ย มีแห้งกินบ่มีแห้งดื่มบ่ดื่มน้ำเปล่าแล้ว เป็นบ่พี่น้อง